คือจริงๆก็ช่องคงมีแพลนผู้จัดท่านอื่นด้วยของละครของเรื่องอื่นด้วยแต่ว่าแอนดันเป็นเรื่องแรกที่ได้มาก่อนคนแรกเท่านั้นเองค่ะถูกไหมครับว่าทำไมถึงเรื่องละครของพี่แอนไปอ๋ออาจจะเป็นจังหวะที่ดีลกันเสร็จแล้วด้วยคิวก็คือลิขิตรักก็เป็นเรื่องแรกที่พร้อมพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เป็นเรื่องแรกที่ได้ออกอากาศคู่ขนานกันไปแต่คนละช่วงเวลาค่ะคาดหวังกระแสตอบรับที่จีนเลยจริงๆเราทำละครเราก็อยากให้คนดูเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นที่จีนที่ไทยแอนก็อยากให้ทุกคนได้ดูละครของแอนนะคะเรื่องของเรื่องราวละครพี่แอนว่าคนจีนจะเข้าใจไหมง่ายค่ะมันเป็นสากลมันเป็นความรักที่ทุกคนเหมือนแบบเข้าใจได้มันไม่ได้มีแบบไม่ได้มีประวัติศาสตร์หรือไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำความเข้าใจอะไรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรักธรรมดาเลยค่ะการจัดการเรื่องซับเซิร์ฟอะไรที่จะต้องไปใช้โอกาสที่นู่นอ๋อทางเทนเซ็นจัดการเองเลยค่ะเขาไปขึ้นซับทำอะไรของเขาเองค่ะค่ะทางเราแค่ส่งภาพไปเฉยๆค่ะจะส่งผลดีกับละครเรายังไงบ้างคะการได้ไปฉายมันก็ดีเนาะแอนก็ว่าคนดูเยอะขึ้นจีนก็รู้จักละครไทยตลาดละครไทยก็ได้เปิดกว้างขึ้นนักแสดงของเราก็จะได้เป็นที่รู้จักของคนที่ประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะโอกาสที่เราจะไปเดินสายโปรโมทที่จีนมีไหมยังไม่มีได้ยินอะไรมานะคะก็รู้แต่ว่าต้องมีหน้าที่คือส่งเนื้องานไปให้ทันเวลาให้เขาไปทำการเขาเรียกอะไรอะคะขึ้นซับตรวจระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าภาพคุณภาพมันได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีรายละเอียดของเขาค่ะรอบนี้พอใจไหมพี่ก็แอนก็พอใจนะแอนก็ทำสุดพลังของแอนนะตอนทำเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้ไปออนที่จีนเราก็คิดว่าเป็นคนไทยดูธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะแต่เมื่อถ้าได้จีนได้ดูก็ถือว่าก็ตอบรับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนดูได้ค่ะเพราะมันเป็นรักที่ชีวิตทุกคนต้องมีความรักอะเป็นเรื่องเข้าใจได้อะไรเงี้ยแล้วโอกาสข้างหน้าถ้ามีประเทศอื่นมาติดต่อให้เราทำละครไทยก็โอ้โหจะมีเหรอคะก็โหถ้าเกิดว่ามันถึงตรงนั้นค่อยว่ากันดีกว่าเดี๋ยวมันแอนว่าแอนทำตอนนี้ตอบโจทย์ช่อง3อย่างเดียวก่อนช่อง3อยากได้อะไรเราก็ทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่องจะเอาไปขยายสายเส้นทางอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็นั่นก็เป็นเรื่องของทางช่องแล้วพี่แอนยังไม่ได้คาดหวังบิ๊กโปรเจกต์ที่จะเข้ามาในอนาคตอ๋อไม่คือแอนเป็นแบบเป็นคนทำละครเหมือนแบบทำปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็โฮมเมดทำของเราไปก็แก๊กไปไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่โตเพราะฉะนั้นแอนอะสปีดอาจจะสู้บริษัทใหญ่ๆไม่ได้คือความเร็วในการจัดการอะไรเงี้ยแอนจะช้าหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าต่อไปในอนาคตพออาจจะเก่งขึ้นคล่องตัวขึ้นก็อาจจะทำได้ผลิตได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะต้องขยายทีมงานไหมพี่แค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วค่ะทำละครมันเหมือนทำรับเหมาก่อสร้างอะค่ะคือมันต้องใช้คนเยอะแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเราทำเสร็จเราก็ส่งบ้านมอบให้เจ้าของไปอะไรเงี้ยส่วนเจ้าของจะไปให้ใครเช่าทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยค่ะค่ะแล้วจะมีละครเรื่องใหม่ค่ะละครเรื่องใหม่กับหมากมิวอ๋อเดี๋ยวตรงนี้แอนบอกรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะคะขอเอาให้ชัดเจนว่าแอนได้ทำเรื่องอะไรนักแสดงเป็นใครแล้วเดี๋ยวแอนบอกทีเดียวเลยค่ะของคนนี้ชัวร์แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวแอนบอกอีกทีนึงค่ะขอแอนไปขยับอะไรของแอนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะในช่วงตกตะกอนมันอยู่ในช่วงมีการแบบว่าเขย่าอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเอาให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีนึงค่ะค่ะเอามาหาเรื่องหลานบ้างน่ารักมากเลยภาพพี่แอนเอ็นดูอ๋อคือเป็นครั้งแรกที่แอนได้เจอเขาพอดีได้ทำงานกับชมแล้วก็เขาก็พาน้องมาเที่ยวที่กองอะไรเงี้ยค่ะเราก็ก็ได้ไปถ่ายรูปว่าพอเขามาก็ทุกคนก็กรูเข้าไปหาเพราะเขาน่ารักเป็นเด็กรับแขกอะไรเงี้ยค่ะก็ยังแบบว่าชมโชคดีมากเลยลูกแบบลูกน่ารักมากอะไรเงี้ยค่ะมีโมเมนต์อยากมีเป็นของตัวเองมั้ยพี่อยากมีจะแบบอยากได้น่ารักแบบเนี้ยอะไรเงี้ยค่ะขาเขอหน้ากัดอะไรอย่างเงี้ยแบบหอมแก้มหอมหัวหอมไปหมดเราก็แบบโอ้ยน่ารักไปหมดเลยจะได้อุ้มปฏิกิริยาของน้องๆก็อย่างสายฟ้าเขาก็จะเป็นแนวแบบว่าเขาก็จะดูเหมือนเขาก็ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวนะแต่ตอนที่แอนอุ้มเขาเพิ่งตื่นไงแล้วพอเขาแบบอุณหภูมิหรือจังหวะอาการเราไปอุ้มเขาเราเป็นคนอุ้มเด็กไม่เป็นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยสบายตัวก็อาจจะมีแบบอยากออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบอุ้มปุ๊บร้องแว่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ส่วนพายุตอนนั้นเขากำลังรับแขกแฟนคลับเยอะไงก็เลยไม่ได้ทักพายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทักแต่น้องสายฟ้าไปค่ะได้เห็นโมเมนต์นี้ของพี่แอนอีกนานไหมอะคะที่มีโอ้ยเดี๋ยวจะพยายามปั่นนะ จะได้มีของตัวเองอุ้มเองอะไรเองพี่แอนมีดำเนินการไว้ล่วงหน้าบ้างหรือยังค่ะเดี๋ยวถ้ามีจะบอกเดี๋ยวบอกไปก่อนแล้วไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็หลายๆคนเขาเพิ่งวิวัฒนาการในการฝากใครอะไรเงี้ยอ๋อก็ไม่แน่นะก็แต่ข้อต้องศึกษาก่อนอะไรเงี้ยค่ะค่ะเ
แต่แอนก็พยายามทำตัวให้แข็งแรงไปอะไรเงี้ยดีใช่ไหมครับพี่ รู้สึกดีมากค่ะ รู้สึกดีมากนั้นดีเลยแหละ ได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ดีเพลงได้เยอะ ก็จริงๆก็เป็นคนติดตาม IG เด็กเยอะมากอยู่แล้ว เป็นคนชอบดูอะไรเงี้ยพอเราทำงานเราจะแบบคลิปเด็กมันทำให้เราผ่อนคลายอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะคลิปเด็กคลิปอะไรที่มันน่ารักโพสิทีฟอะไรเงี้ยเราจะชอบดู มีจีบคุณแม่เขาไว้หรือยังว่าค่ะอยากจะอยากได้หลานมาเล่นหรืออยากได้แม่มาเล่นร่วมงาน โอ้โหไม่กล้าติดต่อเลยชมงานเยอะมากแล้วโหพอเขามีลูกเข้าเอวซ้ายขวาอย่างงี้ไม่กล้าคุยเรื่องงานเลยอะรู้เลยว่าความเป็นแม่มันยิ่งใหญ่แล้วก็รับผิดชอบเยอะ ก็ชมเก่งมากนะคะ เก่งที่สุดเลยอะแอนยอมรับอยากได้หลานมาร่วมงานไหมครับพี่ โอ้ยไม่กล้าคิดนะเธอดูแล้วก็อยู่อย่างนั้นสบายกว่านะ อย่ามาลำบากเลย อย่ามาลำบากเลยเล่นละครมันก็ลำบากเลยแต่ดูเป็นเด็กแบบรับแขกก็น่าจะเล่นละครทำอะไรได้นะขอบคุณนะ นะพี่แอนอินเสิร์ตแป๊บนึงพี่ พี่แอนจ๋า1 2ค่ะ ติดตามข่าวบันเทิง พี่นายตะเทนแชนแนลอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ